3. เคล็ดลับเด็ดสร้างคอนเทนต์อาหาร Delivery เรียกลูกค้าเข้าร้านทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิดีโอนี้ก็วิดีโอนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์สำหรับตัวเป็นฮีโร่คอนเทนต์นะครับเราเรียกว่าเป็นลักษณะเหมือนเราทำกราฟิกแล้วก็เตรียมข้อความสำหรับโพสต์ขายอาหาร Delivery นะครับเพื่อทำการเรียกแขกแล้วก็ทำการเรียกลูกค้าโดยตัวโพสต์เนี่ยเราก็จะใส่คอนเทนต์ใส่รูปภาพอาหารต่างๆเข้าไปใส่โปรโมชั่นที่ดึงดูดนะครับแล้วก็ทำการยิงโฆษณาตามช่องทางต่างๆเช่นโฆษณาผ่าน Line OA โฆษณาผ่าน Facebook โฆษณาผ่าน IG หรือว่าเว็บไซต์แล้วแต่ทางการตลาดของทางร้านอาหารนะครับถ้าเป็นลักษณะร้านเล็กๆเราก็อาจจะทำเป็นลักษณะ Facebook ก็ได้นะครับโฆษณาผ่าน Facebook แล้วเราก็บูสต์โพสต์สร้างโฆษณาตามลักษณะที่เราต้องการเช่นเพื่อประชาสัมพันธ์แคมเปญนี้นะครับให้ลูกค้าแบบได้เห็นโพสต์ได้เห็นโฆษณานี้กระจายไปทั่วถึงนะครับก็วิธีการทำก็คือ1ก็คือเราต้องสร้างตัวกราฟิกนะครับประมาณ 4-6 รูปนะครับถ้าในส่วนที่ผมคิดว่าเหมาะสมนะครับสำหรับการใส่โปรโมชั่นอาหารต่างๆแล้วก็รวมทั้งเครื่องดื่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกราฟิกหลักนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับเช่นร้านอาหารร้านนี้เตรียมตัวที่จะขายอาหารฟู้ดบล็อกนะครับเราก็เตรียมแผนงานไว้แล้วก็เตรียมรูปเตรียมกราฟิกไว้นะครับขายเมนูต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก็จะมี3อย่างนะครับที่เป็นหัวข้อใหญ่ๆ1นะครับก็คือออกเฉพาะเมนูอาหาร Delivery เท่านั้นนะครับสำหรับตัวฮีโร่คอนเทนต์ตัวนี้นะครับก็คือเราวางแผนเลยว่าแคมเปญนี้จะใช้อาหารฟู้ดบล็อกฟู้ดเดลิเวอรี่ตัวที่เราควบคุมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วางแผนกันควบคุมต้นทุนควบคุมราคาต่างๆให้เรียบร้อยแล้วก็จัดทำโปรโมชั่นต่างๆจัดทำเมนูแล้วก็เตรียมเมนูนะครับตัวเมนูก็ให้เรียบง่ายกระชับนะครับไม่ซับซ้อนเช่นข้าวชูชีไก่ทอดไข่ยางมะตูมอย่างเงี้ยนะครับสามารถนำไปทานได้เลยตามรูปภาพนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้าวผัดกะปิกุ้งสดไข่ยางมะตูมนะครับตัวอย่างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้าวผัดหมูเค็มพริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็ไข่ดาวนะครับก็คือเราต้องวางแผนออกเมนูเดลิเวอรี่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ2นะครับใส่เมนูเด่นๆรูปภาพสวยๆนะครับกับโปรโมชั่นแรงๆก็ย้อนกลับไปตัวเมื่อกี้นิดนึงนะครับก็คือโปรโมชั่นนี้ราคา89 บาทแถมน้ำสมุนไพร1ขวดสั่งผ่าน Line Man หรือว่า Grab Food ได้นะครับก็ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับคิดค่าน้ำคิดค่าจัดส่งอาหารแล้วก็ได้อาหารที่ค่อนข้างจะดูคุ้มนะครับเช่นดูเมนูนี้มีทั้งปลาทูมีทั้งหมูหวานมีทั้งข้าวแล้วก็แถมทั้งน้ำอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากนะครับอันนี้ก็คือลักษณะโปรโมชั่นที่เด่นๆนะครับเช่นเราอยากจะขายอาหารฟู้ดบล็อกทำขายหน่วยงานต่างๆเขาเห็นเขาก็สนใจแล้วก็สั่งเข้ามาได้นะครับเห็นโฆษณาต่างๆที่เราจะโฆษณาผ่านตัวฮีโร่คอนเทนต์ตัวนี้นะครับ2นะครับก็คือที่ได้อธิบายไปเมื่อกี้ก็คือใส่เมนูรูปภาพเด่นๆนะครับสวยๆโปรโมชั่นโดนๆแรงๆก็ดูให้สวยงามนะครับครอบคลุมต่อไปก็จะเป็น3นะครับก็จะเป็นตัวใส่ call to action ให้ครบทุกช่องทางนะครับ call to action หมายความว่าอะไร call to action ก็คือตัวก็คือช่องทางการสั่งซื้อต่างๆนะครับเราต้องลงไปให้ครบเช่นเราขายผ่าน Line Man ขายผ่าน Grab Food แคมเปญนี้นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ถ้าเรายังไม่มีเราใช้เป็นเบอร์โทรศัพท์โดยตรงแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งหรือว่าขี่จักรยานไปส่งก็ได้ถ้าเราร้านเล็กๆนะครับก็ใช้เบอร์โทรศัพท์หรือว่าเราใช้ Line ส่วนตัวเราก็ให้ Line ID ไว้นะครับที่ในกราฟิกรูปภาพก็ได้หรือว่าในแคปชั่นที่เราโพสต์ไปก็ได้นะครับหรือว่าเราขายผ่าน Facebook เราก็ใส่ไอคอน Facebook ชื่อร้านเรานะครับ IG ก็เช่นกันนะครับก็แล้วแต่หรือว่าจะใส่เป็น QR Code ก็ได้นะครับถ้าจะให้ดีก็ควรใส่ครบทุกอย่างนะครับ
เขาเรียก call to action ให้ครบทุกช่องทางนะครับก็จะทำให้ตัวฮีโร่คอนเทนต์หรือว่าคอนเทนต์สำหรับขายตัวนี้ของเราเนี่ยทรงประสิทธิภาพแล้วก็มีโอกาสขายได้มากนะครับสำหรับตัวโพสต์นี้นะครับเมื่อเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คือลักษณะที่เราต้องทำถึงขั้นต่ำ4ภาพภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4นะครับเวลาเราโพสต์เนี่ยถ้าสังเกตดูในมือถือเนี่ยตามหน้า Facebook แฟนเพจต่างๆเนี่ยถ้าร้านอาหารหรือว่าธุรกิจอื่นๆเนี่ยจะนิยมโพสต์ภาพประมาณ4รูปแบบนี้นะครับเพราะว่ามันจะเห็นเต็มจอเห็นรายละเอียดชัดเจนแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสนใจคือเห็นรูปแล้วมันชัดยิ่งเรามีแคปชั่นดีๆมี call to action ตัวปิดการขายมีโปรโมชั่นแรงๆโดนๆนะครับเช่น89 บาทแถมน้ำสมุนไพร1 ขวดส่งฟรี5 กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนเห็นก็รู้สึกว่าน่าสนใจนะเมนูอาหารก็น่าทานดีมีหลากหลายแล้วก็ไม่แพงมากเกินไปอยู่ในงบบริษัทอยู่ในงบหน่วยงานอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ร้านเรามีโอกาสที่จะบางครั้งขายแบบจำนวนเยอะๆได้นะครับหลายครั้งที่ว่าผมทำจัดชุดโฆษณาอย่างเงี้ยแล้วโพสต์ขายไปมีหน่วยงานติดต่อเข้ามาสั่งซื้อหลัก10 กล่องหลัก100 กล่องบ่อยๆเรื่อยๆครับก็เลยแนะนำไว้นะครับสำหรับตัวฮีโร่คอนเทนต์ตัวโพสต์เพื่อสร้างยอดขายเนี่ยสำหรับฟู้ดเดลิเวอรี่ฟู้ดบล็อกต่างๆนะครับเราควรสร้างให้เป็นแล้วก็ทดลองทำดูนะครับแรกๆถ้ายังไม่มีรายละเอียดครบทุกวันนี้สามารถใช้แอปพลิเคชันมือถือทำได้ครบหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพแต่งภาพแต่งตัวหนังสือไดคัตภาพเอาพื้นหลังออกเราใช้มือถือเครื่องเดียวเนี่ยทำได้แล้วทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปเสร็จแล้วก็มาลบพื้นหลังออกจัดเรียงกราฟิกต่างๆมือถือก็ใน Canva ก็ได้ใน Pronto ก็ได้ใน PicArt ก็ได้นะครับมีหลายแอปพลิเคชันมากเลยสำหรับการทำกราฟิกยุคนี้ง่ายมากครับช่วยผู้ประกอบการได้มากขอแต่เพียงแต่เราลงมือทำเท่านั้นแหละรับรองว่าจะส่งผลให้กับร้านเราแน่นอนครับสำหรับตัวการสร้างโพสต์สร้างฮีโร่คอนเทนต์เพื่อสร้างยอดขายอาหาร Delivery นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นการแนะนำเบื้องต้นนะครับลักษณะการทำโพสต์ขายในออนไลน์ในโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับจากประสบการณ์แล้วก็ที่ผมทำมาขายดีขึ้นแน่นอนนะครับผมยังไงลองไปปรับใช้ดูกันนะครับถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ